ทีนี้เมื่อช่วงสายๆที่ผ่านมาคุณผู้ชมปรากฏว่ามีความเคลื่อนไหวคือชาวบ้านที่เกาะเต่าสุราษฎร์ธานีเขาออกไปตกปลาแล้วเจอเสื้อชูชีพลอยอยู่ที่ทะเลแล้วบนเสื้อชูชีพเนี่ยมีปากกาเมจิกเขียนว่าเรือหลวงสุโขทัยก็คาดว่าอาจจะเป็นของกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยนะคุณผู้ชมไปดูภาพเนี่ยครับนี่คือเสื้อชูชีพตัวที่บอกเนี่ยนะถูกพบลอยอยู่ในทะเลทางทิศตะวันตกของเกาะเต่าสุราษฎร์ธานีและอย่างที่เห็นนะบนเสื้อเนี่ยเมื่อสักครู่จะเห็นรอยปากกาเมจิกเขียนว่าเรือหลวงสุโขทัยด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะจางๆแต่ก็ยังเห็นเป็นคำชัดเจนเสื้อตัวนี้เนี่ยคุณสมพลแซ่โง่เป็นชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งออกไปตกปลาแล้วเจอตอน 10:15 นาที 10 โมงเช้าเนี่ยท่านนี้นะแล้วก็เลยแจ้งไปที่เจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบพร้อมกับนำเสื้อชูชีพตัวนี้มอบให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาเกาะเต่าลองฟังเสียงคุณสมพลเล่าเหตุการณ์ตอนเจอครับตกปลาในแนวหน้าเกาะเต่าทางทิศตะวันตกครับแล้วออกไปประมาณ 8-9 ไมล์ได้พบชูชีพในพิกัด10 องศา 04 เหนือแล้วก็ 099 องศา 43 ตะวันออกครับแล้วไปเจอลักษณะยังไงครับลอยอยู่ไปเจอคือลอยอยู่ปิ่มน้ำครับปิ่มน้ำแล้วก็ผมก็เลยเอะใจว่ามันเป็นสีส้มๆเลยได้แวะเข้าไปดูจึงเห็นว่าเป็นเสื้อชูชีพผมก็เลยคิดว่าน่าจะว่าเป็นเสื้อชูชีพของหน่วยทหารที่ว่าเรือจมผมก็ได้เอาขอเกี่ยวขึ้นมาแล้วก็พบว่าเป็นหมายเลข33แล้วก็เขียนอยู่ในเสื้อชูชีพสุโขทัยครับหมายเลขอะไรหมายเลข333แล้วก็ได้เขียนด้วยปากกาเมจิกได้ว่าสุโขทัยติดต่อทางกู้ภัยแล้วก็ได้นำเสื้อเข้ามามอบให้กับกู้ภัยเกาะเต่าด้านนายวิชุจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีหนังสือด่วนให้เจ้าท่าภูมิภาคทุกสาขาแจ้งศูนย์ควบคุมการเข้าออกของเรือประมงทุกแห่งแล้วก็แจ้งเรือประมงทุกลำนะคะถ้าพบผู้สูญหายให้เข้าดำเนินการช่วยเหลือจากนั้นขอให้รายงานต่อเจ้าหน้าที่หรือกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีทันทีสำหรับเสื้อชูชีพที่พบตรงเกาะเต่าเนี่ยนะคะตอนนี้ยังไม่ทราบว่าเป็นของใครแต่ว่าเป็นคนละตัวกับที่เพจกองทัพเรือรายงานบอกว่าตรวจพบเสื้อชูชีพกระเป๋าในจังหวัดชุมพรโดยตัวที่พบที่ทางของทหารเรือรายงานเนี่ยนะคะเป็นของจ่าเอกจักรพงศ์ภูลผลหนึ่งในกำลังพลที่เสียชีวิตแล้วก็เตรียมที่จะนำสิ่งของเหล่านี้ส่งคืนครอบครัวโดยเรือหลวงนเรศวรพบเสื้อชูชีพที่บริเวณเกาะแห่งหนึ่งของจังหวัดชุมพรด้านในมีกระเป๋าสตางค์มีบัตรประชาชนแล้วก็โทรศัพท์มือถือของจ่าเอกจักรพงศ์ค่ะอีกด้านหนึ่งนะครับที่ทางจังหวัดชุมพรครับนายวิสาภูลศิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรประชุมแล้วก็ให้ปรับการทำงานของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เขาแบ่งพื้นที่รับผิดชอบแล้วก็ปรับแนวทางการค้นหาโดยจะเน้นไปที่การเดินเท้ากับเรือลาดตระเวนตามแนวชายฝั่งมากขึ้นครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดที่ทะเลซัดขยะทะเลเข้ามาเนี่ยแล้วก็ตรงชุมชนริมน้ำกับจุดอับสายตาต่างๆของอำเภอที่ติดชายฝั่งทั้ง6อำเภอคืออำเภอละแมหลังสวนทุ่งตะโกสวีเมืองและอำเภอปะทิวเนื่องจากว่ามีข้อมูลทางอุทกศาสตร์บอกนะครับว่าวันนี้กระแสน้ำจะเริ่มพัดเข้าฝั่งมากขึ้นนะฮะขณะที่ทีมใจถึงใจก็จัดกำลังทีมอาสาออกค้นหาทหารที่ยังสูญหายในพื้นที่ตามแนวชายฝั่งทะเลตั้งแต่อำเภอสวีเชื่อมต่ออำเภอทุ่งตะโกและตำบลปากน้ำอำเภอหลังสวนเริ่มหากันตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมาและยังคงค้นหาเดินเท้ากันอย่างต่อเนื่องนะครับแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่พบผู้สูญหายแต่อย่างใดครับ